ฟู่ครับเตาฟู่ที่ดอนเมืองนะครับเนี่ยครับปะรูรั่วไม่สวยเลยแต่อยู่ครับนิ่งสนิทครับหยุดใช้งานได้ปกติขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ